ชื่อแบบพาเนี่ยสวัสดีค่ะช่องน้องเชเบตฟันนี่นะคะวันนี้น้องไอรีนก็มาถ่ายคลิปกับน้องเชเบตด้วยนะคะนี่อันนี้พี่น้องออมเล็ตนะคะน้องไอรีนสวัสดีค่ะน้องเชเบตสวัสดีค่ะพี่บอตันสวัสดีค่ะวันนี้แม่อูจะมีสัตว์นะคะหลายตัวนะคะเอามาให้เด็กๆดูนะคะมาดูสัตว์กันเร็วมีตัวอะไรบ้างนะคะมีหมาอุ้ยไม่มีหมาเลยค่ะทุกคนอยากกินแมวไหมคะใครอยากกินแมวบ้างคะยกมือขึ้นเดี๋ยวจะให้พี่ใบเตยแกะให้นะคะค่ะให้พี่ใบเตยแกะมาให้แม่อูนะคะเดี๋ยวแม่อูจะเปิดดูว่ามันมีสีอะไรบ้างกินหอมไหมคะพี่ปอตันพี่ปอตันบอกกินหอมนะคะอ่ะหอมไหมคะดมหอมน้องไอรีนหอมไหมคะหอมไหมคะลูกหอมไหมหอมไหมคะหอมไหมคะพี่ใบเตยหอมไหมคะหอมใช่ใช่เขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่ใบเตยกัมมี่ใช่ไหมคะพี่ใบเตยแกะให้นะนี่มันก็จะมี2สีใช่ไหมคะพี่ใบเตยใช่ค่ะมีสีอะไรบ้างคะสีแดงกับสีขาวให้พี่อมเล็ดหยิบก่อนลองชิมก่อนค่ะชิมให้พี่อมเล็ดชิมก่อนชิมเลยค่ะลูกอร่อยไหมคะความเหนียวแล้วรสชาติเป็นไงบ้างคะอร่อยโอเคน้องไอรีนลองให้น้องไอรีนกินมั้งลองกินเลยลูกอร่อยไหมคะอร่อยไหมลูกอร่อยไหมคะอร่อยให้น้องเชเบตบ้างสีอะไรคะลูกสีขาวภาษาอังกฤษว่าอะไรคะว่าพี่วตันพี่ตันรอนานะพี่วตันได้สีอะไรเนาะสีอะไรคะสีขาวพี่วตันกินเลยลูกอร่อยไหมคะอร่อยเดี๋ยวให้เด็กๆกินนะให้พี่เป็นเตยเอาให้นะหยิบเลยหยิบคนละ2ชิ้นค่ะพี่อมเล็ดชิมหน่อยฮะดูน้องไอรีนรอแล้วได้สองสี่สองชิ้นค่ะลูก2ชิ้นค่ะอร่อยไหมลูกอร่อยไหมพี่บอตันให้พี่บอตัน2ชิ้นนะคะตอนนี้พี่บอตันเพิ่งไปทำจมูกมานะคะเพิ่งกลับมาจากเกาหลีเมื่อเช้านี้นะคะจะติดตัวดังนิดหมดหรือยังคะพี่ใบเตยยังค่ะอีกเยอะเลยเยอะเลยนะเดี๋ยวพวกอย่าแย่งกันค่ะอยู่ทีละคนน้องไอรีนอร่อยไหมลูกเต็มปากเลยเต็มปากเลยนะยังไม่ทันเลยไอรีนอ่ะไอรีนหยิบน้องไอรีนก็จะอายุน้อยกว่าน้องเชเบตนะคะประมาณ1ปีนะคะเดี๋ยวขอแค่ขี้มูกแป๊บนึงนะก็กินเยลลี่ต่ออร่อยดีค่ะเพราะว่ารสชาติมันไม่ค่อยอร่อยก็เลยแค่ขี้มูกมาผสมกันนะคะอุ้ยพอแล้วลูกไม่แคร์แล้วค่ะไม่แคร์แล้วลูกไม่แคร์โอ้ยนี่ปีนไหมคะอร่อยไหมคะลูกโอ้ยเดี๋ยวเด็กกินใหญ่เลยนะหนูอย่าลืมเคี้ยวนะลูกเดี๋ยวมันจะติดคอนะคะตัวสันเอาอีกไหมคะลูกนี่นะคะเพิ่งกลับมาจากเกาหลีก็จะแบบกินเคี้ยวได้ไม่เยอะนะคะถ้าเคี้ยวเยอะก็จะรู้สึกแบบเจ็บๆนิดนึงก็เลยติดพัตเตอร์ไว้เนาะโอเคไหมโอเคหนูไปทำดั้งมาใช่ไหมคะเช้านี้ยิ้มหน่อยไหมยิ้มหน่อยค่ะยิ้มโอ้ยน่ารักอ่ะนี่เป็นสีขาวแล้วนะคะเป็นแบบเป็นสีดำไปหมดเน็ตเอาสีชมพูไปหมดเลยโอเคคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายน้องไอรีนบ๊ายบายค่ะจุ๊บด้วยจุ๊บด้วยค่ะ